วัสดีค่ะพบกับพนักงานชื่อหน้าอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เราจะมาสร้างเซิร์ฟก่อนกันนะคะจำรหัสไม่ได้ค่ะแล้วก็เลยพิมพ์มั่วๆเอานะคะโอ้น้ำไม่ได้1 2อะไรนี่แหละค่ะหรือเขียนเลขที่หรือชั้น14 14วันนี้โอเคนะคะงั้นเราก็เริ่มเซิร์ฟเลยนะคะพระเจ้าไม่ใช่ก่อนเลยค่ะทะเลทรายกว้างขาวไม่มีต้นไม้อยากปูขอนะฮะแต่ปูหอไม่ได้ค่ะถ้าหนูเห็นลาวาอีกตรงเด่นนะฮะตึ๊ดลาวาไปทางข้าพเจ้าหลังหลายขอให้ใจศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นนะจงจุลุดตัวตายเย่เกิดมาแล้วฮะมันอะไรอ่ะศพมันดีตัดไม้ได้แป๊บหนึ่งนะคะเย่ของดีแม่น้ำจ๋าเธอเป็นคนมีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นแล้วไม่เจออะไรไหมเนี่ยวิ่งไปทำไมเรื่องไม่ค่อยล้นแฮะเราปรับเดี๋ยวด้วยวะซึ่งว่าหนูไม่ให้มันเลยจริงๆเราจะไม่ทำอะไรเลยโกงๆนะคะไม่มีหลงเนอะเราจะมาทำบุญทำแล้วได้บุญจริงๆอ่ะพูดจริงค่ะทำบุญฮะปล่อยไปนี่คือแกเอาไปให้แกจะดีจะหัวน้อยต้องการเนื้อให้แกเอาเนื้อฟรีมานะต้องการเนื้อเอาเนื้อมานะเอาเนื้ออยากโกงขอแต่โกงไม่ได้ฮะมันเห็นมันปาตัดชีวิตน่าจะน่าการานเธอเนี่ยน่าซื้อนี่ไปนั่นต้องตัดไม้ครั้งแรกต้องตัดไม้ค่ะโอเคได้มาแล้วนะคะเราจะเล่นเดี๋ยวนี้เป็นไม่นานเลยค่ะทุกคนไม่รู้อ่ะแต่เราจะปรับให้มันยากน่ากว่านี้นะคะคราวหน้าเดี๋ยวผมจะให้ GG Gamer TV นะคะจะเป็นรายการเพื่อนหนูเองนะคะถ้ามาดูการ GG Gamer TV มาเล่นด้วยกันนะคะคราวหน้าค่ะโอเคตัดไม้โอเคทะเลทราย25ต้องการน้ำเยอะเล่นได้หานานแต่แน่คือนี่ก็ต้องไม่นานนี่ที่แรกกันนี่ค่ะนะแน่ที่นี่ก็ไม่นานเธอแน่พัฒนาเธอลงเป็นกระดาษทำไมไม้เขานี่มันยาวจังโอเคต่อไปก็ตัดไม้ให้โอเคหน่อยนะคะคราวนี้ตัดสินแล้วจะไปลองศพของ MDC กันนะคะเดี๋ยวไม่รู้ว่าที่นั่นคืออะไรนะคะโอเคแล้วต้องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวแล้วเราจะไปถ่ายรูปเซลฟี่กันนะคะหรือจะให้ทุกคนเห็นภาพนี้เด่นชัดเจนนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวค่อยถ่ายรูปนะคะโอเคกดไปหนูมีหน้าที่ตัดไม้เดี๋ยวหนูให้ GG Gamer TV นะคะได้นอนดีฮาขึ้นเลย GG Gamer TVนี่ยิ่งฮาอยู่นะคะเนี่ยโอเคลงแล้วบ้านเกิดหนูอยู่ทะเลทรายแบบนี้นี่นะต้นไม้บ้านเกิดหนูอยู่ตรงนี้นี่จำได้แล้วถึงแล้วนะคะแม่เสียงดังอุ้ยเดินรถเร็วโอเคตีมันซะไปซิกจะขี้กลัวนะคะเนี่ยคือพี่ก็ไม่รู้อย่างนี้ก็ได้กินเลยค่ะอยากคนนี้เราได้มาแล้วมาค้าของกันแต่
เค1 2 3เรียบร้อยมาครับกันว้าวประตูสวยๆย่ามาทุกอย่างมาพร้อมมาโอเคเราจะไปเอาหินหน่อยฮะโอเคเจ้าบัวฉันไม่ยอมวิ่งแล้วเพราะฉันกลัวเลือดหลุดแล้วเอาเนื้อมาให้ฉัน2 อันแกแม่จะกินได้แต่ฉันก็ได้เนื้อแม่จะฟรีลาก่อนถุงเท้าอะไรอ่ะใบนี้ต้องเอาจากทานไม่ใช่เลสโตนขาดแล้วฮะดูสิครับต่อถุงเท้าฮะฟรีเอ๊ะเราต้องหาไม้มาลองไม่ต้องลองละมีตรงนี้ไม่บอกเลยเนี่ยแบบนี้หนูจะใช้ไม่ต้องใช้เคล็ดลับแล้วโอเคเอาดีไว้หมดละโอเคพัฒนาชีวิตดูสิซอมบี้หนูรับไม่ได้เลยอ่ะนี่ลาวาอยู่ตรงนี้อีกเหรอเนี่ยตรงนี้อะได้โอ้เจ้าทำไมลาวามันโหดร้ายเดี๋ยวนะทำไมเครียดเลยเนี่ยไหนทำไมไม่เหลือหินให้เราเลยพอดีเลยฮะหินนี่หนูไม่ใช้ไม่พอเลยอีกแล้วหนูงอนแล้วไปแหละเครียดหินเป๊ะเก็บซะไม่มีแกะน่ารักนี่แกน่ารักแล้ววัวน่ารักวิ่งเยอะเกินเสียงเดี๋ยวแบตหมดเร็วไม่ใช้เลยเพื่อความสว่างสดใสให้กับพวกหมูพวกนี้ได้รับบุญกันแล้วเจ้าหมูนั้นได้รับมนต์แล้วมนต์หินอยู่ตรงนี้เนี่ยหนูลืมได้ไงเนี่ยโอเคได้แล้วได้พอไหมได้หินพวกนี้มาเป็นแล้วต่อไปเราก็จะมาสร้างไอ้สีโคตรตัวไหนเนี่ยเจ้าต้องสร้างบ้านที่นักการเลสีมันคืออะไรทำอะไรได้โอเคฮะเตาเผาโอเคพอดีมากินมาใช้หน่อยไม่ต้องเกรงใจโอเคให้ความปลอดภัยสูงสุดกินมาได้หนึ่งทำไมตัวนี้มันแปลกๆไม่แปลกแล้ว
กี้เห็นแล้ว โอเคมองไม่เห็นแล้วฉันไม่ได้จะข้ามนี้ทิ้งด้วยไม้หมดความสว่างสักไว้โลไม่น่าใช้ไม้หมดเลยทำไมหนูแบบนี้ได้เวลาปรับแฮ่โกงซะเราจะโกงที่นี่ทุกอย่างก็จะเป็นยังไงไม่มีซอมบี้แน่นอนนะออกไปนะเอ้ยจ้ะเฟรดดี้จะมานอนทุกคนเที่ยงคืนนี้โอ๊ยทำไมมันเป็นขนาดนี้เฟรดดี้กลัวน้ำตัวน้อยจะดูฉันไม่เจอซอมบี้แล้วด้วยกันไหมก็คนเดียวก็พอแล้วแหละโอเคแล้วก็ไปหนูยี่จะมองไม่เห็นแล้วเนี่ยในที่สุดความมืดก็จะหายไปแล้วบ้านหนูก็อยู่นี่แล้วก็เผามันต่อแล้วเราก็เข้าประตูสว่างกินแล้วแป๊บนึงโอเคได้เอากระดาษทิชชู่ให้แม่สักก่อนนะโอเคขุดเสร็จแล้วก็ตักทีนี้ขุดให้โอเคเราได้ฐานมาแล้วนะคะเราจะมาทำอะไรดีเก็บของก่อนคลิปต่อไปเป็นคลิปที่สองถ้าเราจะมาเล่นเจ้าดังไปดงศพนะคะตอนแรกเราจะมานี้ก่อนนะคะมีขอแรกแป๊บนึงขออนุญาตก่อนนะคะอย่าเข้าใครนะนี่หนูตั้งใจมากเลยนะเนี่ยเราจะมาโปรของนะหนูต้องการเตียงพอใจเตียงนี่ไงขอ2 อย่า6โอเคไม่เอา6แบบนี้โอเคนะคะเราได้แล้วแล้วก็ดัก6 อันเรามาเข้าเกมแล้วไปต่อเลยนะคะโอเคนี่ก็นอนหลับสำหรับนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะและคลิปอื่นๆดูจากตรงคลิปก่อนเราดูจากตรงนี้ได้เลยนะคะวงกลมสีฟ้ารู้เลยแล้วอย่าลืมกดไลค์Subscribeให้ไลค์แล้วก็ติดตามตรงนี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีค่ะขอทุกคน